อ้อมถึงมองหน้าไม่อ้อมอ่าสวัสดีครับหางลินชาแนลมือนี่พาพี่น้องมาเบิ่งการทำงานพาทีมงานมาทำรั้วถึงฝนสิตกก็ต้องทำให้เสร็จมือนี่ตั้งเสาเทปูนตากฝนทำงานกันครับจนทีมงานเหนื่อยเลยพาลงเล่นน้ำแบบนี้ครับไปไอ้รักสู้ดิโดดไปเลยคนแรกกันเนี่ยคนแรกนะมาเล่นสาธิตเนี่ยมันปีละครั้งนะหน้าน้ำวันน้ำมันไม่มีตลอดเลยไอออมนี่คนแรกเลยเนี่ยโอ้โหเมียนมาส่งเข้าประกวดในน้ำขยัน63การก่อสร้างได้อันดับหนึ่งยกมือกองเชียร์เราเยอะเอฟซีเยอะขึ้นมาเทปูนต่อมา